เพื่อนๆครับสาบานว่านี่คือแพ็กเกจของกล่องเมาส์ตัวที่ผมจะรีวิววันนี้ครับเพื่อนๆดูเท่ไหมโคตรสวยเลยครับแล้วก็มีความพรีเมียมสุดๆนะครับเปิดออกมานะครับก็จะเจอกับตัวเมาส์ด้านในนะครับนี่แล้วก็เมาส์ตัวนี้ไม่ได้มีดีแค่กล่องนะครับเพราะว่าตัวเมาส์ของเขาเป็นเมาส์แมกนีเซียมแล้วก็มีสเปคโคตรโหดเลยขอเชิญมากับรีวิว M-Shot A7X Ultra ครับนี่แหละครับเพื่อนๆกล่องแบบดูปึกดูดีมากๆเลยผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่าทำไมเราถึงต้องมีกล่องใส่เมาส์ที่หรูหราขนาดนี้นะครับแต่ก็นั่นแหละอาจจะเป็นกิมมิคของเขานะครับก็ตัวกล่องดูดีครับดูแข็งแรงมากนะครับแล้วก็พอเปิดข้างในนะครับมีตัวล็อก2ตัวเปิดข้างในก็เจอกับของด้านในครับก็จะมีตัวเมาส์นะครับแล้วก็เป็นพวกของอุปกรณ์เสริมต่างๆ A7X Ultra ตัวนี้มีอยู่3สีนะครับคือสีดำตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีขาวแล้วก็ชมพูนะครับให้ใส่เคเบิลเป็นสายถักมานะครับแล้วก็ตัวรับสัญญาณพร้อมดองเกิลนะครับซึ่งอันนี้ผมแอบผิดหวังนิดนึงเพราะว่าตัวรับเนี่ยจริงๆตัวรับมันก็เป็นชิ้นเล็กๆแค่เนี่ยผมหวังว่าอยากจะได้พวกตัวรับใหญ่ๆอย่างที่เราเคยเห็นในตัวรับ 8K อะไรประมาณเนี้ยแต่เนี่ยเขาให้ตัวรับเป็นนาโนแบบนี้มาก็เราก็อาจจะไม่ค่อยมั่นใจในเรื่องของคุณภาพเท่าไหร่เนอะให้เป็นสติกเกอร์กันฝุ่นมานะครับสำหรับไว้แปะด้านล่างของตัวเมาส์ครับให้ฟีดกระจกมาด้วยฮะกริปเทปครับกริปเทปสีดำครับซองใส่เมาส์ครับพร้อมกับเขียนด้านล่างว่า A7X Ultra ครับโอเคครับผมขอเล่าค่าตัวก่อนสิ่งที่เพื่อนๆเห็นไปเมื่อกี้ทั้งตัวเมาส์ทั้งของแถมทั้งกล่องนะครับทั้งหมดนี่ครับประมาณ 3,000 อันนี้ใช้โค้ดลดนะประมาณ 3,000 นะครับซึ่งถ้าเกิดมีโค้ดลดเยอะกว่านี้ก็อาจจะเหลือประมาณ 2,000 ไปปลายด้วยซ้ำซึ่งผมคิดว่าเป็นราคาที่เอื้อมถึงนะใครๆก็เอื้อมถึงนะครับแล้วก็ของที่ให้มามันก็ผมคิดว่าเกินราคานะครับเพราะว่าตัวเมาส์ครับเป็นเมาส์ทรงสมมาตรนะครับแล้วก็เป็นขนาดใหญ่นะไซส์ใหญ่พูดง่ายๆเลยนะครับคลิปนี้มันจะสั้นมากถ้าเกิดเราบอกว่ามันมีไซส์เหมือน G Pro X เลยนะครับเป็นเรียกว่าเป็นโคนดีกว่าโคน G Pro X เลยก็ได้นะครับอันนี้ด้านบนด้านล่างนะครับเท่ากันเลยนะครับเท่าที่ผมวัดเมื่อกี้นะสัดส่วนมันพอๆกันเลยนะครับความสูงประมาณ 39.6 นะครับส่วน G Pro อยู่ที่ประมาณ 39.5 เอาจริงๆมันเท่ากันเลยครับเรียกว่าโคลน 100% เลยด้วยซ้ำนะครับแต่ก็ดีไซน์ต่างกันนะครับมีความต่างกันในเรื่องของพื้นด้านล่างนะครับสวิตช์นะครับโอเคขอชั่งน้ำหนักก่อนนะ A7X Ultra นะครับอยู่ที่ราวๆ52 กรัมนะครับส่วน Superlight 2อันนี้เป็น Superlight 2นะ Superlight 2อยู่ที่61 กรัมนั่นแหละต่างกันพอสมควรเลยนะครับ A7X Ultra เบากว่าพอสมควรเลยซึ่งจริงๆเมาส์ตัวนี้ให้แบตมาก้อนค่อนข้างใหญ่นะครับ500มิลลิแอมป์นะครับแต่ก็ยังเรียกน้ำหนักได้เบาขนาดนี้ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเรื่องของรูทั้งด้านล่างแล้วก็ด้านบนเนี่ยแหละครับรูมีเต็มไปหมดเลยแต่ดีที่ด้านข้างไม่มีนะด้านข้างไม่มีรูนะครับก็ทำให้เราจับได้ถนัดดีนะครับรูด้านล่างผมรู้สึกว่ามันคว้านค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับจะมีแค่แถบเซ็นเซอร์ตรงนี้แล้วก็เป็นสวิตช์เปิดปิดสวิตช์เลือกโหมดการใช้งานครับซึ่งมันจะมีความคล้ายๆกับ Hyperlight คือ Hyperlight มันมีรูก็จริงนะครับแต่มันก็ยังแบบมีอะไรมากั้นนิดนึงนะครับตัวเนี้ยครับมีรูที่โผล่ค่อนข้างเยอะเลยเนี่ยผมสามารถเอานิ้วไปจับแผง PCB ได้เลยนะครับมันทำให้ฝุ่นเข้าได้ง่ายมากๆตอนเนี้ยถ้าเกิดเพื่อนๆซูมดูดีๆเพื่อนๆจะเห็นฝุ่นเลยด้านในตรงแถวๆสคอร์วิวนะครับผมใช้งานมาระยะเวลาหนึ่งฝุ่นเข้าได้ง่ายมากๆนะครับอันนี้ต้องทำใจนะถ้าคิดจะใช้เมาส์มีรูต้องทำใจเรื่องฝุ่นนะแล้วก็ไอ้พวกโกเนี่ยพวกโก PCB เนี่ยผมรู้สึกว่ามันดูเท่ดีเป็นเมาส์ที่แบบดูดีไซน์สวยดีอะวัสดุครับด้านบนเนี่ยเขาจะทำมาจากแมกนีเซียมนะครับส่วนด้านล่างผมเข้าใจว่ามันเป็นพลาสติกธรรมดานะครับอันเนี้ยผมก็ไม่รู้จะวัดยังไงเหมือนกันเพราะว่าเคยอ่านของฝรั่งเขาคุยกันนะครับว่าไอ้พวกเมาส์จีนน่ะพวกวัสดุแมกนีเซียมมันก็จะมีแมกนีเซียมแท้กับไม่แท้ซึ่งอันเนี้ยผมวัดไม่ได้จริงๆนะครับแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันที่เราจะรู้ว่าไอ้ตัวนี้มันคือแมกนีเซียมแท้ไหมแต่เท่าที่ได้สัมผัสนะก็เป็นวัสดุที่มีความแข็งมากๆนะครับแล้วก็เขามีการลบคมเวลาจับก็รู้สึกกระชับดีรู้สึกสมูทดีนะครับไม่ได้เจอปัญหาในการใช้งานอะไรครับรู้สึกได้เลยว่าเมาส์แข็งแรงมากๆนะครับแต่ก็นั่นแหละผมก็ไม่รู้ว่ามันคือแมกนีเซียม 100% หรือเปล่าหรือว่าเป็นแมกนีเซียมผสมอะไรหรือเปล่าเพราะว่าเราดูเรื่องของราคาเมาส์ตัวนี้ก็ค่อนข้างบัดเจ็ตพอสมควรราคาไม่ได้แรงเลยแต่ให้วัสดุเป็นแมกนีเซียมมาอันนี้ก็ต้องชื่นชมเขาเนอะว่าทำยังไงถึงทำราคาได้ประมาณนี้นะพื้นผิวครับเขามีการโคตติ้งมาให้ชื่อว่า iFlow นะแล้วก็รู้สึกว่าหนึบดีนะครับไม่ได้ลื่นเลยนะครับมีความกระชับดีนะครับเวลาเหงื่อออกก็ไม่ได้รู้สึกว่าเมาส์เหนียวนะ
วัสดุตัวนี้ดีเพื่อนๆไม่ได้มีปัญหาในการจับเลยผมรู้สึกว่าโอเคมากๆกับแมกนีเซียมตัวนี้แล้วก็เรื่องของรูปทรงคิดว่าคงไม่ต้องพูดนะเพราะว่ามันคือ G Pro แหละนะครับก็เป็นทรงเมาส์ขนาดกลางเป็นขนาดใหญ่นะครับคนมือเล็กก็อาจจะรู้สึกว่ามันใหญ่ไปนิดนึงนะครับแต่ด้วยความที่ตัวเมาส์มันเบานะครับเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าไม่ได้เป็นภาระมือของเราเท่าไหร่นะครับแล้วก็เท่าที่ใช้งานมาผมแอบรู้สึกนิดนึงคือตรงเนี้ยสวิตช์คลิกตรงเนี้ยมันจะมีรูใช่ไหมบางครั้งเวลาผมจับพวกฟิงเกอร์ทิปหลังๆผมจะจับฟิงเกอร์ทิปแล้วเวลาจับฟิงเกอร์ทิปบางครั้งนะครับนิ้วของผมเนี่ยมันแอบจะไปสะกิดแถวๆรูตรงเนี้ยนะครับคือนิ้วของเรามันจะต้องมีการหดมาใช่ไหมครับฟิงเกอร์ทิปจะใช้แค่นิ้วจับแล้วก็นิ้วจะมีการหดมานิดนึงผมรู้สึกว่าบางครั้งเนี่ยนิ้วของผมมันเข้าไปในรูนี้ด้วยซ้ำนะครับซึ่งสิ่งเนี้ยมันแล้วแต่คนนะครับมันก็อาจจะเป็นที่ผมคนเดียวก็ได้ที่ดันไปกดแถวๆรูตรงนี้นะเซนเซอร์ตัวนี้เป็น PICART 3950 Ti ครับซึ่งเขาเอาไปจูนมาแหละทำให้รีด DPI ได้ประมาณ 40,000 กว่าซึ่งก็คิดว่ามันก็เกินไปหน่อยเนาะแต่ก็นั่นแหละ 3950 นะครับสวิตช์ครับใช้เป็น Umbral Optical นะครับรองรับการคลิกที่70 ล้านครั้งนะครับฟีลลิ่งการคลิกมันเหมือนกับเมาส์แมกนีเซียมตัวอื่นๆเลยถ้าเกิดเพื่อนๆบางคนไม่เคยใช้เมาส์แมกนีเซียมคือผมจะบอกว่ามันเป็นสวิตช์ที่มีความวอบเบิลน้อยมากๆนะครับสวิตช์มีความนิ่งมีความใช้แรงนิดนึงเพราะด้วยความที่มันอาจจะมีความแข็งนิดๆอ่ะแต่บอกเลยว่าเวลากดไปเราจะรู้สึกถึงความดีดเด้งที่ไวมากๆผมรู้สึกว่าเมาส์แมกนีเซียมมันเป็นเมาส์ที่เราสแปมได้ไวอ่ะเพียงแต่ว่าเพื่อนๆอาจจะต้องใช้แรงในการกดใช้แรงในการกระทำมากนิดนึงแล้วก็ตามข้อมูลนะครับผมไม่แน่ใจว่าสวิตช์เนี่ยมันกันฝุ่นหรือเปล่านะครับเพราะว่าเขาใช้เป็น Umbral Optical นะครับแล้วก็ Scoreใช้เป็นพวก TDC Go ก็พวกเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันกันฝุ่นหรือเปล่านะมันอาจจะมีฝุ่นเข้าไปขัดขวางการทำงานก็ได้ในระยะยาวซึ่งอันนี้ผมให้คำตอบไม่ได้ผมใช้มาประมาณ10 กว่าชั่วโมงนะครับประมาณ15 ชั่วโมงก็ไม่ได้เจอปัญหาในการใช้งานอะไรนะเพียงแต่ว่าในอนาคตในระยะยาวฝุ่นมันก็อาจจะเข้าไปติดขัดพวกนี้ได้เหมือนกันก็แนะนำนะครับให้หาพวกเครื่องเป่าลมเนี่ยมาเป่าฝุ่นในนี้หน่อยละกันนะครับก็เสียงการคลิกประมาณนี้นะฮะสคอวิวเป็นของ TTC ผมรู้สึกว่าแบ่งสเต็ปโคตรดีเลยสคอวิวอันนี้ผมชอบมากยี่ห้อของ TTC ผมชอบมากนั่นแหละครับเป็นสวิตช์ที่มีความวอเบิลน้อยมากๆนะครับ P-Tower Portable แทบไม่มีเลยนะครับแล้วก็ใช้แรงนิดนึงนะครับแต่ไม่ได้มีปัญหาในการใช้งานแน่นอนครับสมมติดูตัวเมาส์นะครับตอนแรกผมคิดว่าตัวเมาส์จะมีความหนักไปด้านหน้าเพราะว่าเพื่อนๆลองดูด้านล่างดิด้านล่างตรงเนี้ยมันไม่มีอะไรเลยนะครับตอนแรกผมนึกว่ามันจะหนักด้านหน้าแต่เท่าที่ได้ทดสอบเท่าที่ได้ลองเล่นผมรู้สึกว่าสมดุลค่อนข้างดีนะเพราะว่าแบตเตอรี่เขาจะอยู่ช่วงประมาณนี้นะครับเขาจะไม่ได้อยู่ตรงกลางนะเขาจะอยู่ช่วงประมาณด้านหลังนิดนึงมันก็อาจจะถ่วงท้ายไว้นิดนึงนะครับเพราะทำให้สมดุลค่อนข้างโอเคมากๆครับการตั้งค่าครับก็ M-Shot Hub นะครับกดเข้ามานะครับหน้าตาคลีนมากๆ Key Map นะครับ DPI Setting สูงสุด 42,000 นะครับ Performance นะครับมีให้ปรับเรื่องของเซนเซอร์ด้วยอันนี้เป็น Performance Mode ก็คือแบบใช้งานทั่วไปอ่ะทำงานเข้าเว็บนะครับให้ใช้โหมดนี้มันก็จะทำให้ใช้แบตได้นานนะครับแล้วก็มี Gaming Mode กับ Extreme Mode นะครับพวกนี้จะกินแบตมากๆนะครับแต่ก็อาจจะทำให้ตัวเมาส์มีค่า latency ที่ต่ำมากๆนะครับแล้วก็ Extreme Mode เนี่ยเท่าที่ผมเข้าใจนะเท่าที่อ่านเนี่ยคือตัวเมาส์จะมีการรีดค่า FPS ซึ่งอันนี้ผมก็เข้าไม่ถึงเหมือนกันเพราะว่าเท่าที่ได้ลองใช้งานเท่าที่ได้ลองเล่นก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะต่างอะไรขนาดนั้นนะคือมันอาจจะมีการส่งสัญญาณที่ไวมากขึ้นแต่ก็เอาจริงๆ performance mode ธรรมดาเนี่ยมันก็ไวอยู่แล้วนะครับผมแยกไม่ออกอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นกิมมิคเล็กๆแล้วกัน polling rate สูงสุด 8,000 นะครับบอกด้วยนะครับมีการเตือนด้วยนะครับแล้วก็ report distance เนี่ยเป็นภาพที่เข้าใจง่ายเหมือนกันนะครับแล้วก็นี้พวก sensor rotation มีให้ปรับหมดนะครับค่า polling rate นะครับก็ 8,000 นะครับสูงสุดนะครับแต่ก็อย่างที่บอกด้วยความที่ตัวรับมันมีขนาดเล็กมากอันนี้ผมก็ไม่ค่อยเชื่อใจเท่าไหร่นะความรู้สึกในการใช้งานครับมันก็คือความรู้สึกเหมือน G Pro ตัวหนึ่งเลยแต่เบากว่านะครับเบากว่าอย่างรู้สึกได้เหมือนกันนะครับซึ่งอันนี้ต้องชื่นชมพี่จีนเขานะแล้วก็ด้วยความที่เป็นเมาส์แมกนีเซียมผมรู้สึกว่าเขาใช้แรงในการคลิกเยอะนิดนึงนะครับบางครั้งเวลาเราแบบจะกดรัวๆสแปมรัวๆมันแอบรู้สึกว่ามีความล้าของนิ้วเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นสวิตช์ที่ใช้แรงนะครับมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับวัสดุแมกนีเซียมผมรู้สึกว่าเรื่องงานดีไซน์ข้างในเนี่ยมันอาจจะแบบไม่ได้เบาเหมือนพวกปุ่มพลาสติกธรรมดาส่วนเรื่องอื่นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะถึงแม้ตัวเมาส์จะมีรูเยอะอะไรขนาดนี้นะครับแต่เวลาจับแบบปาล์มก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะระคายเคืองอะไรตรงเนี้ยเขามีการลบคมที่ดีมากนะครับมีความสมูทมีความลื่นมากนะครับไม่ได้ติดขัดอะไรเลย
น่าจะเป็นเรื่องฝุ่นมั้งเพื่อนๆเพราะว่าด้านล่างเขามีการควานที่เยอะพอสมควรเลยฝุ่นเข้าไปติดแน่นอนพวกฝุ่นพวกเศษขนพวกเส้นผมเข้าไปติดแน่นอนอันนี้ผมบอกเลยผมอยากจะให้เพื่อนๆทำความสะอาดแผ่นรองเมาส์หรือโต๊ะเพื่อนๆนิดนึงนะครับก่อนที่จะใช้เมาส์ตัวนี้เพราะว่าเนี่ยขนาดผมใช้ประมาณ 2-3 วันนะครับประมาณ10 กว่าชั่วโมง15 ชั่วโมงฝุ่นก็รู้สึกว่าเข้าไปติดแล้วนะครับก็จะต้องมีการใช้ลมเป่านิดนึงแต่จริงๆเขาก็ให้แผ่นกันฝุ่นมานะก็เพื่อนๆมาติดแล้วกันนะครับแล้วก็ของแถมที่ให้มาโคตรจัดเต็มเลยแล้วก็เนี่ยกระเป๋าใบเนี่ยเพื่อนๆคิดดูดิทั้งหมดนี่นะครับราคาประมาณ 3,000 นะครับใช้โค้ดก็น่าจะลดลงไปกว่านี้หน่อยประมาณ 2,800-2,900 ก็อาจจะหาได้เหมือนกันคืองี้เพื่อนๆ G-Pro ก็ต้องทำใจนะครับเพราะว่าเขาเป็นทรงที่ได้รับความนิยมสูงมากๆนะครับหลายๆแบรนด์ก็นำรูปทรงนี้ไปใช้นะครับทั้งพวก ATK A9 นะครับหรือว่าจะเป็นเจ้า M-Shot A7X ตัวนี้มันก็เป็นรูปทรง G-Pro ซึ่งมันก็ต้องถูกเปรียบเทียบอยู่แล้วแหละว่าเพื่อนๆจะเลือกตัวไหนดีนะครับอันเนี้ยผมตอบไม่ได้ว่ะเพราะว่าบางคนนะครับบางคนก็เชื่อใจความเป็น Logitech นะครับเชื่อใจเรื่องของซอฟต์แวร์ของเขาเชื่อใจเรื่อง Hero Sensor ของเขาที่มันทำได้อย่างตามมาตรฐานนะแล้วก็ Pro Player ใช้เยอะมากๆนะครับแต่ก็อยากจะให้เปิดใจพวกพี่จีนนิดนึงนะครับทั้งตัว ATK A9 ที่เป็นโครน G-Pro ที่ดีมากๆตัวหนึ่งนะครับหรือว่าตัวนี้ M-Shot A7X Ultra นะครับซึ่งผมใช้มาแล้วผมรู้สึกว่าไม่ผิดหวังนะมันเป็นเมาส์ที่มีความคุ้มค่าเกินราคาเนี่ยคือเราจ่ายไปประมาณ 3,000 แล้วเราได้ประมาณนี้ผมถือว่าค่อนข้างเชียร์เหมือนกันนะครับสำหรับคนที่กำลังตามหาทรง G-Pro แมกนีเซียมนะครับมีน้ำหนักเบาแล้วก็มีงานดีไซน์ที่สวยประมาณนี้อยากฝากตัวนี้นะครับให้เพื่อนๆลองเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมในเว็บของเขาแล้วกันนะครับแล้วก็เรื่องของโค้ดส่วนลดนะครับผมปักตะกร้าไว้แล้วอาจจะมีโค้ดลดนิดหน่อยนะครับยังไงลองเข้าไปดูแล้วกันนะครับเพื่อนไม่ผิดหวังครับตัวนี้ครับเชียร์ครับ